วันนี้เรามีเมนูแกงเขียวหวานไก่มาฝากกันค่ะใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อนใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานลงผัดจนมีกลิ่นหอมใส่สะโพกไก่ลงผัดพอสุกเติมน้ำแล้วคนให้เข้ากันปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บคนให้เข้ากันใส่มะเขือเปราะลงต้มพอสุกแล้วใส่มะเขือพวงคนให้เข้ากันต้มจนสุกค่ะใส่ใบมะกรูดฉีกใบโหระพาและพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบคนให้เข้ากันแล้วปิดไฟใส่ครีมเทียมตราบีทูลงคนให้เข้ากันตักใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟแต่งหน้าด้วยใบโหระพาจะเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆพร้อมรับประทานค่ะ